สวัสดีครับพวกเราทุกคนการถ่ายทอดสัญญาณของการเชื่อมกระแสจิตใต้สำนึกกับจักรวาลจากไอร็อกเมลเทนหินศักดิ์สิทธิ์ใจกลางทวีปออสเตรเลียซึ่งเป็นการทำ Facebook ไลฟ์สดมายังพวกเราทุกคนไปยังประเทศไทยและคนไทยทั่วโลกนะครับช่องสัญญาณในการถ่ายทอดอาจจะไม่ชัดเจนหรือภาพที่เราได้เห็นนั้นอาจจะไม่ชัดนักผมต้องขออภัยด้วยต้องยอมรับว่าเรากำลังถ่ายทอดข้ามทวีปจากทวีปออสเตรเลียในใจกลางทวีปที่ผมมาสำรวจและมาทดลองในการต่อเชื่อมสายสัญญาณเพื่อเชื่อมจิตใต้สำนึกกับพวกเราทุกคนที่ประเทศไทยวันนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำตรงกับวันที่12มีนาคม2017ซึ่งแน่นอนการตลอดเวลาหลาย10ปีที่ผ่านมาที่พยายามเดินทางไปเกือบทั่วทุกมุมโลกเพื่อ10ปีที่ผ่านมาที่พยายามเดินทางไปเกือบทั่วทุกมุมโลกเพื่อมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะตั้งระบบจิตใต้สำนึกและพูดคุยกับพวกเราในการเชื่อมความถี่พิเศษเพื่อการสั่นสะเทือนในระดับของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามท่ามกลางสายลมแสงแดดและความลึกลับของไอร็อกซึ่งกล่าวกันว่าเป็นสนามพลังงานที่บริสุทธิ์แห่งหนึ่งของโลกใจกลางทวีปแอฟริกาใจกลางทวีปออสเตรเลียนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือขอให้พวกเราได้ตั้งใจที่จะรับฟังการถ่ายทอดกระแสจิตของผมที่เชื่อมกับสนามพลังที่ไอร็อกเมลเทนไปยังพวกเราทุกคนในช่วงบ่ายวันนี้ผมจะเดินทางไปนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมกระแสไอร็อกเมลเทนในช่วงพระอาทิตย์ตกดินไม่แน่ใจว่าสัญญาณของ Wi-Fi การถ่ายทอดจะสามารถเชื่อมโยงกับพวกเราได้หรือเปล่าถ้าเชื่อมโยงได้ผมก็จะถ่ายทอดสัญญาณจากไอร็อกเมลเทนซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 7-8 กิโลแล้วจากนั้นก็จะถ่ายทอดสดไปยังพวกเราทุกคนแต่ถ้าไม่มีสัญญาณก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ถ่ายทอดพวกเราอีกทีในคืนนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือการฝึกฝนจิตใต้สำนึกหรือการเชื่อมพลังของการอย่างรู้ชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ระบบของการตั้งรหัสของจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงเพราะวันนี้ผมมีเจตนารมณ์อย่างแรงกล้าที่จะพูดคุยกับพวกเราให้มากที่สุดเพื่อจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกแบบเดียวกับผมในขนาดนี้ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถ่ายทอดประสบการณ์และการเรียนรู้ถึงการกระตุ้นจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพที่สุดให้กับพวกเราทุกคนพยายามใช้เสียงที่ดังฟังชัดรวมทั้งพยายามที่จะใช้ช่วงเวลาที่คลื่นความถี่ในการถ่ายทอดสัญญาณจากที่นี่ไปถึงพวกเราชัดเจนที่สุดอย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณหลายท่านที่ได้กรุณาติดตามการถ่ายทอดสัญญาณและการเชื่อมกระแสจิตกับผมมาตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่ผมเดินทางออกจากประเทศไทยมายังออสเตรเลียจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเดินทางไปที่ตุรกีไปเชื่อมพลังที่กระท่อมหินของพระแม่มารีรวมทั้งการเดินทางไปที่อาณาจักรออตโตมันและโรมตะวันออกของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ตุรกีและการไปนั่งสมาธิที่ภูเขาสุริยันจันทราที่เมืองจีนและนั่งสมาธิที่ซอรักซานเกาหลีใต้ท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลนวันนี้อยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งออสเตรเลียมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยหลายเท่าครับประมาณ 7-8 เท่าความจริงออสเตรเลียมีพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศสหรัฐอเมริกาและกล่าวกันว่าทะเลทรายในออสเตรเลียที่แล้งกันดารเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ซึ่งกว้างใหญ่เวิ้งว้างไร้ขอบเขตเป็นอันดับ2ของโลกนะฮะรองจากทะเลทรายซาฮาราอย่างไรก็ตามผมได้เดินทางไกลมาจนถึงที่นี่ก็ด้วยเหตุผลของความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะได้พูดคุยกับพวกเราให้มากที่สุดถามว่าทำไมถึงต้องมีความปรารถนาอย่างนั้นก็คือเพราะว่าสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยตั้งใจจะทำให้สำเร็จในชาตินี้ไม่ใช่เรื่องแค่การทำมาหากิน
ไม่ใช่เรื่องแค่การหาเงินและไม่ใช่เรื่องแค่การใช้ชีวิตอยู่อย่างกดดันแต่เป็นเรื่องของการตั้งรหัสของความเข้าใจชีวิตตั้งรหัสของความรู้แจ้งในตัวเองและที่สำคัญที่สุดก็คือมีชีวิตอยู่ท่ามกลางพายุฝนแห่งโชคชะตาด้วยจิตใจที่กล้าหาญหนักแน่นมั่นคงและเต็มไปด้วยปรีชาญาณวันนี้การถ่ายทอดสดจากออสเตรเลียใจกลางทวีปที่เต็มไปด้วยความเร้นลับและพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของไอเยร็อกเมลเทนคือจุดมุ่งหมายที่ผมเดินทางมาที่นี่เพื่อจะให้พวกเราได้รับทราบว่าการถ่ายทอดสัญญาณของจิตใต้สำนึกเชื่อมกับจักรวาลนั้นเป็นเรื่องที่สามารถทำได้และสามารถถ่ายทอดประสบการณ์อันยอดเยี่ยมนี้ไปสู่พวกเราทุกคนอย่างที่ผมสอนวิธีการเชื่อมกระแสจิตกับพวกเราในตอนช่วงเช้านะครับที่พวกเราตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ชม Facebook Live ต้องขอบคุณทีมงานไม่ว่าจะเป็นโค้ชพลโค้ชโจ้โค้ชชมพู่โค้ชการน้องแต้วที่ได้ช่วยต่อเชื่อมสัญญาณแล้วก็น้องซีรวมทั้งโค้ชพราวโค้ชอ้อที่นอร์เวย์โค้ชแอดที่สหรัฐอเมริกาและคุณพันธ์ที่ประเทศอังกฤษรวมทั้งหลายๆคนที่ได้กรุณาติดตามงานของผมมาตลอดเวลาเพื่อที่จะได้เรียนรู้ถึงกระบวนการแห่งการตั้งรหัสของจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือเราจะต้องชัดเจนกับชีวิตมีความมุ่งมั่นมีความหนักแน่นและเข้มแข็งต่อการกระทำการทางด้านจิตใจหรือจิตวิญญาณหมายความว่าต้องเข้าใจอย่างท่องแท้ว่าชีวิตมันมีความหมายมากกว่าการทำงานหนักมีความหมายมากกว่าการตากตรำมีความหมายมากกว่าการใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดไปวันๆหรือจะกล่าวให้ถึงที่สุดก็คือชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่ลมหายใจเพียงแค่อารมณ์ของความสุขหรือความทุกข์เท่านั้นแต่ชีวิตยังมีความหมายที่ลึกซึ้งคือการตระหนักรู้ในระดับของจิตวิญญาณหรือระดับของจิตใต้สำนึกซึ่งแน่นอนท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุผมกำลังหาโอเอซิสซึ่งพวกเราเห็นเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้รอบๆปกคลุมอยู่ใช้จุดนี้ในการส่งสัญญาณพูดคุยกับพวกเราก่อนที่ผมจะเดินทางไปที่ไอเยร็อกในประมาณช่วงเวลาประมาณ1 ชั่วโมงข้างหน้าหรือ2 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้พูดคุยกับพวกเราจริงๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือการสัมผัสกับจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงซึ่งพวกเราสามารถทำได้เหมือนกับที่ผมทำ1ต้องมีความชัดเจนในชีวิต2ต้องรู้คุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์3ตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเกิดมาทำไมและ4ทำไมเราต้องมีชีวิตอยู่5ถ้าเรามีชีวิตอยู่เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความหมายและมีคุณค่าที่สุด6เมื่อเรามีชีวิตอยู่และเข้าใจถึงคุณค่าของตัวเราเองแล้วเราจะทำอะไรที่เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดในการเกิดมาในโลกนี้ให้ประสบความสำเร็จหรือให้สมปรารถนาที่เราต้องการไว้7คุณสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทุกวินาทีของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองได้อย่างฉับพลันทั้ง7ประการเป็นกระบวนการของการสื่อทางจิตสำนึกของผมในเบื้องต้นแน่นอนการพูดคุยของผมที่จะคุยกับพวกเรานั้นอาจจะไม่มีเวลามากนักแต่ผมจะใช้เวลาในการเชื่อมความถี่ของจิตสำนึกพูดคุยกับพวกเราชาวไทยเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ว่าเป็นคุณไหมแทนนี่ที่กระบี่หรือพวกเราทุกคนอยากจะบอกว่าเราอยู่ในสายเลือดแห่งจิตวิญญาณเดียวกันคือคนที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่หาสตังค์หาเงินใช้มีชีวิตอยู่ในไปวันๆเพื่อกลัวว่าเมื่อไหร่เราจะตกงานหรือเมื่อไหร่ชีวิตของเราจะขาดแคลนแล้นแคลนและยากลำบากผมต้องกล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่าวันนี้ผมได้พบความจริงว่าถ้าเรามีมัวแต่กลัวความยากลำบากมีชีวิตอยู่อย่างรู้สึกว่าเราขาดแคลนหรือยากจนเราก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดชีวิตและพอเราเป็นอย่างนั้นไปตลอดชีวิตจิตใต้สำนึกของเราก็จะเป็นจิตใต้สำนึกที่ป่วยเป็นจิตใต้สำนึกที่ขาดแคลนเป็นจิตใต้สำนึกที่น่าสงสารน่าหดหู่เราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะเราเกิดมาในภพชาตินี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตของเราฉะนั้นคำพูดของผมที่ถ่ายทอดด้วยเสียงที่กังวานชัดเจนกับพวกเรานั้นมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าอยากจะใช้ความมุ่งมั่นเจตนารมณ์และความอ่อนโยนของดวงวิญญาณของผมเพื่อปลอบประโลมพวกเราทุกคนว่าจงให้อะไรกับชีวิตอย่างสุดหัวใจและคุณจะได้รับสิ่งที่ชีวิตมอบให้คุณผมเดินทางไกลสุดขอบฟ้าจนมาถึงออสเตรเลีย
จนมาถึงใจกลางทวีปซึ่งเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองอบอริจินโบราณและดินแดนอันได้รับแห่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็ด้วยเหตุผลเดียวก็คือการให้อะไรกับชีวิตอย่างสุดหัวใจการเดินทางยังไม่สิ้นสุดลงอย่างที่ผมบอกเสมอในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้และวันต่อไปผมจะต้องเดินทางอีก4 ปีตามปณิธานของการเดินทางให้ครบรอบโลกในเวลาทั้งหมด21 ปีตอนนี้เดินทางติดต่อกันถึง17 ปีแล้วเหลือเวลาอีก4 ปีสุดท้ายจะจบลงบรรจบในปี 2021 การเดินทางของผู้ชายคนหนึ่งของครูทางจิตวิญญาณของนักแสวงหาของมนุษย์คนหนึ่งที่ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้และผมคือคนคนนั้นคือดวงวิญญาณดวงนั้นอันนี้สิ่งที่อยากจะถ่ายทอดกับพวกเราก็คือการเข้าถึงธรรมชาติของจิตใต้สำนึกการเข้าถึงธรรมชาติของจิตใต้สำนึกนั้นเป็นศิลปะชั้นสูงที่พวกเราทุกคนจะต้องเข้าใจ 1. คุณต้องรักตัวเองอย่างสุดหัวใจ 2. คุณต้องยืนยันว่าคุณเป็นอย่างที่คุณเป็นจริงๆไม่ใช่คุณแกล้งเป็นหรืออยากเป็นคุณต้องรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นถ้าคุณเป็นครูโยคะคุณก็ต้องเป็นครูโยคะที่เกิดมาเพื่อเป็นครูอย่างแท้จริงส่วนรายได้ผลตอบแทนที่คุณได้รับจากการเป็นครูโยคะนั้นเป็นเพียงอะไรเป็นเพียงเงื่อนไขหรือเป็นเพียงผลลัพธ์ที่จักรวาลหรือผู้คนหรือสังคมตอบแทนให้คุณเท่านั้นแต่จุดมุ่งหมายสูงสุดของคุณก็คือคุณจะเป็นครูโยคะที่มีความสุขคุณจะเป็นครูโยคะที่ยิ่งใหญ่และคุณจะเป็นครูโยคะที่เห็นคุณค่าของชีวิตและจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ในโลกมนุษย์คนหนึ่งที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ขอให้คุณเป็นคนจริงคำว่าคนจริงที่ผมกำลังพูดถึงคือการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความสว่างไสวไม่อายตัวเองที่จะบอกว่าเราเป็นอย่างที่เราเป็นผมไม่อายที่จะบอกว่าผมเป็นแค่โค้ชเป็นแค่ครูเล็กๆคนหนึ่งบนพื้นพิภพและโลกใบนี้ที่ปรารถนาจะใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจอย่างมีคุณค่าที่สุดก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปก่อนที่จะหมดลมหายใจไปแต่ครูเล็กๆอย่างผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเดินทางเพื่อสะสมประสบการณ์และถ่ายทอดความรู้แห่งดวงวิญญาณในการเรียนรู้โลกใบนี้ไปทั่วทุกมุมโลกและจะใช้ชีวิตก่อนที่จะจากโลกนี้ไปด้วยการฝึกฝนจิตและการสั่นสะเทือนดวงวิญญาณและจิตใต้สำนึกให้บรรลุถึงความเป็นมนุษย์และการตื่นรู้เบิกบานดังที่พุทธสภาวะหรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทั้งหลายเขาปฏิบัติและศึกษากันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำมาหากินไม่ได้เกิดมาเพื่อตากตรำและไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างที่ผมบอกกับพวกเราทุกคนนะครับว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดของชีวิตนั้นส่วนใหญ่ก็คือหัวใจของเราหัวใจที่ไม่กล้าหาญหัวใจที่ไม่กล้าที่จะน้อมรับหัวใจที่ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมีอยู่ในตัวเราหัวใจที่ไม่กล้าแม้จะปลดปล่อยตัวมันเองออกจากความขาดเขลาหรือความหวาดกลัววันนี้หน้าที่ของเราทุกคนก็คือปลดปล่อยหัวใจของเราออกจากความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพันธนาการความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความอ่อนแอความรู้สึกที่ชีวิตของเราถูกหลอกด้วยความรู้สึกกลัวถูกหลอกด้วยความรู้สึกหวั่นไหวดวงวิญญาณของทุกมนุษย์ทุกคนนั้นเป็นอิสระและสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ยากความกันดารความทุกข์ทรมานได้เมื่อเขาบรรลุถึงธรรมชาติของจิตเดิมแท้ธรรมชาติของจิตบริสุทธิ์และสามารถเข้าถึงจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงเมื่อเราสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากความเชื่อเก่าออกจากความรู้สึกกดดันตัวเองออกจากความงมงายออกจากความรู้สึกผิดออกจากความรู้สึกหวั่นไหวหวาดกลัวหรือแม้แต่ความรู้สึกว่าเราได้ค่ามนุษย์เราสามารถหลุดพ้นจากปมเหมือนร่างแผลแมงมุมที่อยู่ตรงหน้าผมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราหลุดออกจากปมได้เราก็สามารถจะหลุดพ้นจากชีวิตที่เพียงไปด้วยมายาขยะหรือความรู้สึกด้านลบได้อย่างง่ายดายมนุษย์เราสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมดจากความรู้สึกทั้งหมดได้ถ้าเราตระหนักรู้ถึงคุณค่าแห่งความรู้สึกที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ผมอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะครับกำลังหามุมสัญญาณที่เย็นสงบสบายให้พวกเราได้คุยกับผมเป็น
เป็นมุมที่สบายที่สุดเป็นมุมที่เราจะได้คุยกันท่ามกลางความรู้สึกที่สบายที่สุดเราสามารถที่จะเรียนรู้ชีวิตท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุนะครับ ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนที่กรุณาติดตามการไลฟ์สดของผมมาตลอดเพราะว่าผมมีความปรารถนาอย่างแรกที่จะให้พวกเราทุกคนได้สัมผัสกับความละเอียดอ่อนของธรรมชาติและทะเลทรายที่อยู่รอบตัวเราขอให้ใช้ความสุขใช้ความรักใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตกับการดื่มด่ำล้ำลึกกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงแล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างที่เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองนะครับผมอาจจะมีเวลาถ่ายทอดกระบวนการของการสั่นสะเทือนของจิตใต้สำนึกในช่วงนี้ให้กับเราสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะลองสั่นสะเทือนสนามพลังงานของจิตใต้สำนึกให้กับพวกเราทุกคนได้สัมผัสกันผมชอบทะเลทรายที่มันเต็มไปด้วยก้อนหินสัมผัสทุกๆบรรยากาศแล้วกันนะครับในวัน2 วันเนี่ยคิดว่าเราจะสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ของจิตใต้สำนึกนะครับให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับนี่คือช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับพวกเราทุกคนนะครับเพราะเราเข้าใจถึงสนามพลังของจิตใต้สำนึกของเราอย่างแท้จริงเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลได้อย่างง่ายดายวันนี้สิ่งที่ผมพยายามจะถ่ายทอดพวกเราก็คือขอให้เรามองเห็นภาพของความรู้สึกของจิตวิญญาณที่มันเต็มไปด้วยความสว่างไสวความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อโลกต่อชีวิตของเราให้มากที่สุดอย่าเพิ่งด่วนสรุปกับชีวิตอย่าเพิ่งยอมพ่ายแพ้กับสิ่งที่มันกดดันตัวเองจนเราไม่มีโอกาสที่จะปลดล็อกจิตใต้สำนึกที่มันอ่อนแอจิตใต้สำนึกที่มันป่วยออกจากตัวเราเองได้อันนี้เราแค่เปลี่ยนความรู้สึกเป็นความเชื่อเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความเชื่อแล้วก็ตั้งรหัสกับจิตใต้สำนึกใหม่เมื่อเราตั้งรหัสกับจิตใต้สำนึกใหม่แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกด้านลบของเราให้กลายเป็นความรู้สึกด้านบวกของเราได้อย่างง่ายดายนะครับสิ่งที่ผมพยายามจะบอกพวกเราก็คือขอให้เรากล้าที่จะเปลี่ยนความรู้สึกกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าที่จะเห็นคุณค่าของชีวิตกล้าที่จะให้อะไรกับชีวิตจริงๆแล้วก็ชีวิตก็จะให้อะไรกับเราวันนี้อยากให้เราเข้าใจถึงประสบการณ์แห่งชีวิตที่ล้ำลึกที่เราจะต้องเรียนรู้จากภายในตัวเราเองอย่างแท้จริงอยากจะให้พวกเราได้สัมผัสกับความรู้สึกของจิตใต้สำนึกที่เรามักจะถูกหลอกโดยไม่รู้ตัวว่าทำไมเราถึงเหนื่อยทำไมเราถึงอ่อนล้าทำไมชีวิตเราถึงต้องอ่อนแอทำไมเราถึงต้องตกอยู่ภายใต้อารมณ์ต่างๆมากมาย
คำตอบก็คือเพราะว่าเรามักจะติดอยู่กับความไม่ดีนะความคิดที่คอยบงการให้เราเป็นคนน่าสงสารพยายามสงสารตัวเองให้เยอะแล้วถ้าใครมาร่วมสงสารกับเราด้วยเราจะมองว่าเขาเป็นคนดีแต่ถ้าใครไม่สงสารเราไม่เข้าใจเราเราก็จะมองเขาว่าเขาไม่เข้าใจเราอันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราตอนนี้ก็คือการตั้งรหัสชีวิตใหม่อย่างที่บอกกับโค้ชโจบอกกับดร.แนนเสมอว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเราต้องตั้งรหัสชีวิตให้ได้การตั้งรหัสชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าพอเราตั้งรหัสชีวิตได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะทำไมเราต้องตั้งรหัสชีวิตเพราะว่าการตั้งรหัสชีวิตเนี่ยทำให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งนะแทนที่เราจะอยู่กับอย่างคนที่หวาดกลัวอย่างคนที่ท้อแท้อย่างคนที่หมดอะไรตายอยากอย่างคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตเราก็กลายเป็นคนที่มีความสุขกลายเป็นคนที่มีความหวังในชีวิตกลายเป็นคนที่เข้าใจความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงพอเราเข้าใจความหมายของการเป็นมนุษย์ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือชีวิตของเราก็จะมีความสุขในแบบที่เราไม่ต้องไปเสียแซงนะการตั้งรหัสชีวิตที่ผมมักจะคุยกับโค้ชโจหรือพวกเราอยู่เสมอก็คือการที่เราจะต้องว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าแบบไหนนะความปรารถนาอย่างแรงกล้านี่แหละจะทำให้เราสามารถตั้งรหัสชีวิตของเราได้เพราะความปรารถนาอย่างแรงกล้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนรหัสชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิงตอนที่เราเปลี่ยนรหัสชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตใต้สำนึกของเราก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า